ดินแดนต่างๆทั่วโลกล้วนมีภูมิหลังทางวัฒนธรรมที่แตกต่างกันมีวิธีการสื่อสารอันเป็นเอกลักษณ์ตามแบบฉบับของตนเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสื่อสารด้วยภาษาหลายพันภาษาเกิดขึ้นและตายไปในบางพื้นที่อาจมีเพียงแค่ภาษาพูดบางพื้นที่มีการพัฒนาไปสู่ภาษาเขียนที่มีตัวพยัญชนะสระหรือตัวสะกดที่มีรูปแบบเฉพาะตัวและมีการบันทึกไว้เป็นหลักฐานดังเช่น6ตัวอักษรและระบบการเขียนที่เราจะนำเสนอต่อไปนี้ที่ดูแปลกประหลาดสวยงามมีต้นกำเนิดที่ไม่เหมือนใครและยังคงหลงเหลือเป็นมรดกทางภาษามาจนถึงปัจจุบันไปติดตามกันครับ1. อักษรเกสอักษรเกสเป็นระบบการเขียนแบบเรียงตัวอักษรตามพยางค์หรืออาบูกิดาใช้กันในภาษาแอฟโรเอเชียติกซึ่งแพร่หลายในแถบดินแดนที่เป็นจังงอยทางตะวันออกของแอฟริกาพัฒนามาจากตัวอักษรอาหรับใต้แถบประเทศเยเมนในปัจจุบันทั้งยังเกี่ยวพันกับภาษาไซไนติกดั้งเดิมที่วิวัฒนาการมาจากอักษรอียิปต์โบราณอีกทอดหนึ่งหลังช่วงเวลาประมาณศตวรรษที่7และ5ก่อนคริสตกาลอักษรเกสก็ได้พัฒนาจนมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างออกไปตามความเชื่อดั้งเดิมอักษรกับระบบการเขียนนี้ถูกเปิดเผยต่อเอโนสหลานชายของอดัมและอีฟมนุษย์คู่แรกบนโลกโดยวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในการประมวลกฎหมายแต่เดิมจะเขียนเรียงจากขวาไปซ้ายก่อนจะเปลี่ยนเป็นซ้ายไปขวาซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นเมื่อผู้ที่สื่อสารด้วยภาษาเกสตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของศาสนาคริสต์ส่วนชุดตัวหนังสือในปัจจุบันพัฒนามาจากพยัญชนะ26ตัวแล้วเพิ่มเสียงสระเข้าไปในรูปแบบของเครื่องหมายกำกับเสียงที่รวมอยู่กับตัวอักษรดังนั้นตัวอักษรทุกตัวจึงมีหลายรูปแบบบางตัวมีมากถึง9รูปแบบโดยทั่วไปภาษาเกสจะใช้ในการประกอบพิธีกรรมเช่นเดียวกับภาษาลาตินนอกจากนี้อักษรเกสยังนับเป็นหนึ่งในระบบการเขียนที่มีลักษณะเฉพาะโดดเด่นและสวยงามที่สุด 2. อักษรกีปูถือเป็นหนึ่งในระบบการเขียนที่แปลกประหลาดที่สุดในโลกมีต้นกำเนิดในพื้นที่ที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของอาณาจักรอินคาโดยอักษรกีปูเป็นเหมือนอุปกรณ์บันทึกเสียงที่ทำจากเชือกใช้สำหรับบันทึกข้อมูลประเภทตัวเลขเป็นหลักเช่นภาษีตัวเลขสัมมโนครัวข้อมูลปฏิทินในรูปแบบชุดปมเชือกประเภทต่างๆที่แต่ละปมก็แสดงถึงตัวเลขที่แตกต่างกันออกไปกีปูถือเป็นตัวแทนวิธีการบันทึกข้อมูลที่เป็นเอกลักษณ์เดิมทีสันนิษฐานว่าไม่ได้ใช้เพื่อสื่อถึงองค์ประกอบการออกเสียงใดๆแต่เมื่อนักชาติพันธุ์วิทยาและนักมนุษยวิทยาได้เข้าถึงและตรวจสอบอักษรกีปูที่ใช้ในการก่อกบฏต่อสเปนในศตวรรษที่18ทำให้ได้ทราบข้อมูลเพิ่มเติมว่าสีปมเชือกและทิศทางของชั้นที่แตกต่างกันในการผูกปมตลอดจนเส้นใยที่เลือกใช้ในการจำลองระบบการเขียนโดยใช้อักษรภาพรูปแบบเดียวกับอักษรคูนิฟอร์มทำให้สามารถใช้สื่อสารบอกเล่าเรื่องราวที่เป็นการพูดแบบออกเสียงได้แต่เนื่องจากปัจจัยด้านวัสดุที่ใช้จึงทำให้หลงเหลือหลักฐานชุดระบบการเขียนด้วยอักษรกีปูดั้งเดิมของชาวอินคาในปัจจุบันไม่มากนัก 3. อักษรเทงกวาอักษรเทงกวามีต้นกำเนิดและการใช้งานที่แตกต่างจากอักษรอื่นๆเนื่องจากเป็นตัวอักษรในภาษาประดิษฐ์ที่สรรสร้างขึ้นมาอย่างตั้งใจแตกต่างจากภาษาธรรมชาติหรือภาษาทั่วไปที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติใช้กันเฉพาะในงานเขียนและในงานภาพยนตร์อย่างไรก็ตามมีการสร้างระบบการเขียนที่ตัวละครใช้สื่อสารกันให้กลายมาเป็นภาษาที่ใช้งานได้จริงขึ้นมาอักษรเทงกวาคือระบบการเขียนที่สร้างโดย J.R.R. Tolkien นักประพันธ์นักภาษาศาสตร์และศาสตราจารย์ชาวอังกฤษผู้มีชื่อเสียงจากผลงานนิยายแฟนตาซีระดับคลาสสิกเรื่อง The Hobbit และ The Lord of the Ring โดยเขาผนวกความเชี่ยวชาญในด้านภาษาศาสตร์เข้ากับงานเขียนของตนโดยการสร้างระบบการเขียนหลายระบบขึ้นมาสำหรับภาษาที่ใช้ใน Middle Earth ดินแดนในจินตนาการที่ปรากฏในเรื่องและเทงกวาก็เป็นภาษาที่มีชื่อเสียงที่สุดซึ่งใช้งานร่วมกับภาษาของเอลฟ์ทั้งยังเป็นอักษรจารึกที่ปรากฏอยู่บนแหวนเอกธรรมรงค์หรือ The One Ring แหวนทองวงสำคัญที่เป็นตัวเดินเรื่องสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือตัวอักษรเหล่านี้ล้วนได้รับการออกแบบให้สามารถสะท้อนถึงรูปแบบการออกเสียงของแต่ละตัวอักษรนักภาษาศาสตร์จึงสามารถอนุมานการออกเสียงของตัวอักษรแต่ละตัวผ่านโครงสร้างการเขียนออกมาได้แทนที่จะอนุมานผ่านข้อมูลอื่นๆและแม้จะถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ร่วมกับภาษาเอลฟ์ในนิยายแต่งานเขียนภาษาเทงกวาส่วนใหญ่ของ J.R.R. Tolkien แท้จริงแล้วก็คือภาษาอังกฤษเนื่องจากระบบการเขียนมีองค์ประกอบที่สามารถออกเสียงทั้งหมดแทนในภาษาอังกฤษได้
4. อักษรสิงหนชาวศรีลังกาคือผู้ที่เขียนอ่านภาษาศักดิ์สิทธิ์ของบาลีและสันสกฤตรวมถึงอักษรสิงหนที่วิวัฒนาการมาจากอักษรพราหมีที่เป็นระบบการเขียนในเอเชียใต้โบราณโดยอักษรสิงหนเริ่มต้นการวิวัฒนาการมาตั้งแต่300 ปีก่อนคริสตกาลส่วนรูปแบบสมัยใหม่เกิดขึ้นเมื่อประมาณศตวรรษที่ 13ต่อมาในปี 1736 ชาวดัชได้สร้างแบบอักษรให้กับภาษาสิงหนเพื่อใช้ในการตีพิมพ์โดยการออกแบบตามวิธีการแกะสลักตัวอักษรบนใบปาล์มและในสมัยอาณานิคมแบบอักษรสิงหนทั่วไปได้รับการปรับปรุงการออกแบบเสียใหม่เพื่อให้อ่านง่ายขึ้นนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาอักษรสิงหนก็ยังคงรูปแบบเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากนักถือเป็นหนึ่งในตัวเขียนที่สวยที่สุดในโลกและยังคงมีผู้ใช้งานอยู่มากถึง16 ล้านคนในศรีลังกา 5. อักษรมองโกเลียในช่วงต้นศตวรรษที่ 13 อารักษ์ในราชสำนักชาวอุยกูร์นามว่าทาทาตองกาถูกเจงกิสข่านจับตัวไปและมอบหมายให้สร้างตัวเขียนในภาษามองโกเลียขึ้นมากลายเป็นต้นกำเนิดอักษรมองโกเลียหรือฮูดัมมองโกบิชิกที่สร้างมาจากพื้นฐานอักษรอุยกูร์โบราณระบบการเขียนใหม่นี้มีชื่อเสียงแพร่หลายไปทั่วมองโกเลียนานกว่า700 ปีจนกระทั่งถูกแทนที่ด้วยอักษรซิริลิกซึ่งเป็นตัวเขียนสำหรับภาษาในกลุ่มภาษาสลาวิกเนื่องจากมองโกเลียต้องเปลี่ยนมาอยู่ใต้อิทธิพลของสหภาพโซเวียตตั้งแต่นั้นมาอักษรมองโกเลียก็ถูกนำมาใช้เป็นตัวเขียนร่วมกับอักษรซิริลิกแต่ก็ถูกใช้งานน้อยลงรัฐบาลมองโกเลียประกาศแผนการแทนที่อักษรซิริลิกด้วยอักษรมองโกเลียโดยเริ่มตั้งแต่ปี 2025 เป็นต้นไปอักษรมองโกเลียเป็นหนึ่งในระบบการเขียนไม่กี่ระบบที่เขียนในแนวตั้งเรียงจากซ้ายไปขวาแตกต่างจากระบบการเขียนแนวตั้งส่วนใหญ่ที่เขียนจากขวาไปซ้าย 6. อักษรหวีซูอักษรหนี่ซูไม่ทราบแน่ชัดว่าประดิษฐ์ขึ้นมาเมื่อใดแต่มีต้นกำเนิดจากเทศมณฑลเจียงหยงมณฑลหูหนานทางตอนใต้ของประเทศจีนซึ่งในปี 1949 ดินแดนบริเวณนี้ของจีนยังคงเป็นพื้นที่เกษตรกรรมและปฏิบัติตามกฎดั้งเดิมอันเข้มงวดของลัทธิคงจื้อแบบปิตาธิปไตยที่เพศชายเป็นใหญ่ห้ามไม่ให้ผู้หญิงทำอะไรหลายอย่างด้วยการรัดเท้าส่งผลให้ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากและให้มีส่วนร่วมเฉพาะกิจกรรมของผู้หญิงเท่านั้นเช่นงานเย็บปักถักร้อยและการร้องเพลงผลจากการถูกกักขังและมีเวลาว่างเหล่าหญิงสาวจึงคิดค้นระบบการเขียนของพวกเธอเองขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการขบฏต่อระบบปิตาธิปไตยที่ก่อให้เกิดความทุกข์ทรมานและใช้สำหรับการเขียนไดอารี่ส่วนตัวรวมถึงการส่งจดหมายหากันระหว่างเพื่อนหญิงอักษรหวีซูมีความแตกต่างจากระบบการเขียนภาษาจีนอื่นๆตรงที่ตัวอักษรที่เขียนไม่ได้ใช้แทนคำหรือวลีแต่จะเป็นสัญลักษณ์แทนการออกเสียงนอกจากนี้ยังได้รับการออกแบบมาให้เข้ากับรูปแบบของการปักผ้าที่ถูกกำหนดว่าเป็นกิจกรรมของหญิงสาวเท่านั้นการปราบปรามอักษรหนี่ซูเกิดขึ้นภายใต้การยึดครองของญี่ปุ่นเนื่องจากเกรงว่าตัวเขียนเหล่านี้จะถูกนำไปใช้ส่งข้อความลับต่อมาหลังจากสงครามกลางเมืองในประเทศจีนในปี 1949 ก็ได้เกิดการปฏิวัติวัฒนธรรมและอุดมคติของคอมมิวนิสต์ในการปลดปล่อยสตรีส่งผลให้ความต้องการใช้อักษรหวีซูค่อยๆลดลงจนเลือนหายไปในที่สุดโดยผู้เชี่ยวชาญคนสุดท้ายในการอ่านเขียนอักษรหวีซูก็คือหยางฮวนอีซึ่งถึงแก่กรรมไปเมื่อปี 2004 ขณะที่มีอายุได้ 98 ปีในปัจจุบันความสนใจในอักษรดังกล่าวถูกรื้อฟื้นขึ้นมาอีกครั้งด้วยมุมมองทางวัฒนธรรมและรัฐบาลจีนก็พยายามกระตุ้นความสนใจในการเรียนรู้ภาษานี้ให้เพิ่มมากขึ้น